สวัสดีค่ะเพื่อนโบ๊ทคนหนึ่งนะคะแชร์ภาพนี้ในกลุ่มฝึกภาษาอังกฤษไลน์นะคะโบ๊ทก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ลองอ่านกันดูนะคะสนุกนะจะบอกว่าดูเหมือนง่ายนะแต่เวลาอ่านจริงๆออกเสียงแล้วไม่ง่ายเลยนะคะลองดูนะคะ แล้วเป็นยังไงก็มาบอกกันนะคะสำหรับโบ๊ทแล้วเนี่ยว่ามีเสียงให้ฟังนะคะแล้วก็แนะนำให้ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่ออกไม่ได้นะคะมันดูเหมือนง่ายนะแต่พอพูดจริงๆแล้วมันไม่ง่ายนะคะ C3 C3 See three trees I see three trees See 1 2 3 trees I see 1 2 3 trees Okay this is I stuck Three trees I see. Okay, let again. See three. See three. See three trees. I see three trees. I see, not I see. See 1 2. See 1 2 3 trees. I see 1 2 3 trees. Three trees I see. Okay, it sounds like tongue twister. Do you think? Thank you. ถ้าเราอ่านนะคะเป็นโทนเดียวกันมันก็จะเป็นแบบ C3 See three trees I see three trees See 1 2 3 trees I see 1 2 3 trees Three trees I see สำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีช่วงหยุดหายใจแล้วมันไม่มีช่วงที่เราจะเปลี่ยนลิ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่านแบบโทนที่เหมือนพูดแล้วมันมีจังหวะขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะโอ๊ตก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีนะมันจะมีช่องเสียงอะช่องเสียงแล้วกัน เอาใหม่นะอันนี้ C3 มันก็จะมีช่องเสียงคำที่เราพูดมันก็จะชัดขึ้นใช่ไหมคะ C3 See 3 trees I see 3 trees See 1 2 3 trees I see 1 2 3 trees Three trees I see ลองดูนะคะ